การเปิดเครื่อง PAT ขั้นตอนที่ 1 เปิดเบรกเกอร์ใหญ่ขั้นตอนที่ 2 เปิดอันนี้ดูมาเลยขั้นตอนที่ 2 เปิดเบรกเกอร์ขั้นตอนที่ 3 เปิดวาล์วลมหลังเปิดวาล์วลมขั้นตอนที่ 4 เปิดวาล์วลมหลังเครื่องขั้นตอนที่ 5 กดปุ่ม power on ขั้นตอนที่ 6 กดปุ่มปลดปุ่มดิจิตอลหมุนตามเข็มนาฬิกาขั้นตอนที่ 7 กดปุ่ม power up ขั้นตอนการปิดเครื่อง CNC 1 เลื่อนตำแหน่ง X Y Z ให้อยู่ตรงกลางขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มดิจิตอลขั้นตอนที่ 3 กดปุ่ม power off ขั้นตอนที่ 4 ปิดวาล์วลมข้างเครื่องขั้นตอนที่ 5 ปิดวาล์วลมปิดวาล์วถังลมขั้นตอนที่ 6 ปิดเบรกเกอร์หลังเครื่องขั้นตอนที่ 7 ปิดเมนเบรกเกอร์ใหญ่